ริงเลยดิ แล้วก็จอดดูมันแค่มันไม่มีชักโครกด้วยซ้ำมันจอดรูเพื่อนเนาะกลิ่นแรงมากมันจอดรูที่พื้นเนาะของจริง